คาบสมุทรไอเบีเรียหรือบริเวณประเทศสเปนและโปรตุเกสในปัจจุบันเคยอยู่ใต้อำนาจของชาวมุสลิมมานานเกือบ800ปีในช่วงคริสตศักราช711ถึง1492มุสลิมทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกาได้ข้ามช่องแคบยิบรอลตาร์แผ่ขยายอาณาเขตเข้ามาตั้งถิ่นฐานในยุโรปโดยมีศูนย์กลางอำนาจสำคัญอยู่ที่แคว้นอันดาลูเซียทางตอนใต้ของสเปนชาวคริสเตียนในยุโรปมีคำเรียกชาวมุสลิมกลุ่มนี้และชาวอาหรับผู้นับถือศาสนาอิสลามว่าแขกมัวโดยเพราะมีผิวคล้ำเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ดูแตกต่างจากชาวยุโรปส่วนใหญ่ธรรมเนียมการสร้างพระราชวังอันหรูหราสำหรับกษัตริย์เพิ่งจะเริ่มมีปรากฏเมื่อชาวมุสลิมได้เห็นแบบอย่างจากยุโรปอับดุลไททูบจะพาไปสำรวจพระราชวังที่มีความงดงามตามสไตล์ของแขกมัวพร้อมกับเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาวมุสลิมบนแผ่นดินยุโรปผ่าน6พระราชวังใน6เมืองไปติดตามกันครับเมดดินาอัตซาฮาราเมืองกอร์โดบาในช่วงต้นศตวรรษที่8เจ้าชายอับดุลรอมานที่1แห่งราชวงศ์อุมัยยะห์ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงดามัสกัสประเทศซีเรียหลบหนีการรุกรานจากกองทัพอับบาซียะห์จากตอนเหนือของแอฟริกาเข้ามาตั้งอาณาจักรใหม่สเปนทางตอนใต้ในนามราชวงศ์อุมัยยะห์แห่งสเปนมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองกอร์โดบาที่ค่อยๆเจริญขึ้นอย่างรวดเร็วจนในช่วงศตวรรษที่10หรือราวอีก200ปีต่อมากอร์โดบาได้เป็นเมืองใหญ่และมั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปประกาศตัวเป็นรัฐมุสลิมในแผ่นดินยุโรปที่ไม่เกี่ยวข้องกับราชวังอับบาซียะห์ในตะวันออกกลางคอลิฟะอับดุลรอมานที่3ได้สร้างเมืองพระราชวังเมดดินาอัสซาฮาราตั้งอยู่ชานเมืองคอร์โดบาซึ่งเป็นทั้งที่ประทับของผู้ปกครองศูนย์กลางการบริหารราชการที่สะท้อนถึงความมั่งคั่งและความยิ่งใหญ่ของศิลปะมุสลิมได้เป็นอย่างดีทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แสดงให้เห็นถึงอำนาจของราชวงศ์อุมัยยะห์แห่งสเปนบนพื้นที่ราว112เฮกตาร์หรือ 1.12 ตารางกิโลเมตรปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดในสเปนที่แม้จะถูกเหลือเพียงซากปรักหักพังแต่ร่องรอยแห่งความรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ในอดีตยังคงอยู่และยังรอการขุดค้นเพื่อการศึกษาเพิ่มเติมในอนาคตโดยสามารถสังเกตลักษณะสถาปัตยกรรมเทียบเคียงได้กับเมสกิตามหาวิหารที่เป็นทั้งมัสยิดและโบสถ์ที่ตั้งอยู่ห่างออกไปเพียง7กิโลเมตรซึ่งสร้างขึ้นร่วมสมัยกับเมดดินาอัสซาฮาราทั้งนี้ตามหลักคำสอนทางศาสนาชาวมุสลิมมักให้ความสำคัญกับผู้เลื่อมใสศรัทธาและการปฏิบัติตนตามความเชื่ออย่างเคร่งครัดสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่มักปรากฏในรูปของการใช้ประโยชน์เพื่อให้การพบปะทำกิจกรรมทางศาสนาอย่างมัสยิดหรือโรงเรียนสอนศาสนามากกว่าพระราชวังพระราชวังหลวงแห่งเซบียาในช่วงเวลาเกือบ800ปีที่กลุ่มของแขกมัวที่เข้าปกครองคาบสมุทรไอเบีเรียก็มีการล่มสลายของอำนาจการแตกแยกออกเป็นอาณาจักรต่างๆและมีการสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาพระราชวังหลวงแห่งเซบียานั้นเดิมสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่10คอลิฟะอับดุลรอมานที่2เพื่อใช้เป็นป้อมปราการทางทหารต่อมาในยุคของราชวงศ์อัลโมฮัดในช่วงศตวรรษที่12ถึง13มีการก่อสร้างเพิ่มเติมเพื่อใช้เป็นพระราชวังก่อนที่กษัตริย์เฟอร์ดินานด์ที่3แห่งแคว้นกัสติยาจะเข้าพิชิตเมืองเซบียาในปี 1248 และมีการก่อสร้างพระราชวังเพิ่มเติมทั้งในสมัยพระเจ้าอัลฟอนโซที่10และกษัตริย์ปีเตอร์ที่1และใช้เป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของราชวงศ์สเปนผู้ปกครองประเทศอย่างต่อเนื่องนับพันปีจวบจนปัจจุบันทำให้ที่นี่มีจุดเด่นทั้งในเรื่องของความโอโถงของสถานที่ประโยชน์ใช้งานยังเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะอิสลามเข้ากับศิลปะยุโรปได้อย่างน่าทึ่งทั้งในส่วนที่ใช้งานในการรับรองแขกพระที่นั่งห้องใต้น้ำห้องอาบน้ำสวนและลานต่างๆส่วนที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญคือลานของหญิงสาวหรือปาชิโดเดลาดอนเซยาสระน้ำตรงกลางสะท้อนซุ้มโค้งและเสาที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงประดับด้วยงานปูนปั้นและเรขาคณิตอย่างสมมาตรพระราชวังอัลจาเฟเรียเมืองซาราโกซาเป็นพระราชวังที่อยู่ค่อนมาทางเหนือของสเปนสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่11หลังการล่มสลายของราชวงศ์อุมัยยะห์แห่งกอร์โดบาและชาวมัวก็แตกออกเป็นอาณาจักรย่อยๆที่เรียกกันว่ายุคไทฟาซึ่งที่ซาราโกซานี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นโดยพระราชวังอัลจาเฟเรียมีกำแพงล้อมรอบที่สมบูรณ์มีหอคอยและหอสังเกตการณ์ที่แข็งแรงเป็นทั้งป้อมปราการและที่ประทับของผู้ปกครองโดยมีมัสยิดส่วนตัวภายใน
อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาก็กลายเป็นที่ประทับของกษัตริย์แห่งราชวงศ์อารากอนของสเปนจุดที่ถือเป็นจุดเด่นสำคัญคือ Golden Hall ห้องโถงหลักที่มีการผสมผสานลวดลายของอิสลามบนฝ้าเพดานกับสัญลักษณ์ของกษัตริย์ของคริสเตียนและลานปาชิโอเดซันตาอิซาเบลที่มีซุ้มประตูโค้งที่ตกแต่งอย่างสลับซับซ้อนและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวปัจจุบันที่นี่ยังใช้เป็นที่ทำการของรัฐสภาประจำภูมิภาคอีกด้วยอัลฮัมบราและเฮเนราลิเฟ่เมืองกรานาดาอัลฮัมบราเป็นทั้งพระราชวังและหมู่ป้อมปราการที่มีชื่อเสียงและสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเป็นวังของแขกมัวในช่วงท้ายของการมีอำนาจในสเปนโดยมูฮัมหมัดที่1ผู้ก่อตั้งราชวงศ์นัสรียะและผู้ปกครองคนแรกของอาณาจักรกรานาดาเริ่มสร้างอัลฮัมบราในปี 1238 อยู่บนเนินเขา2ลูกที่อยู่ติดกันและขั้นกลางด้วยแม่น้ำกรานาดาเป็นทั้งศูนย์กลางอำนาจที่พำนักของผู้ปกครองตำหนักน้อยใหญ่ที่ใช้เวลาสร้างต่อเนื่องกันมานานกว่า250 ปีอัลฮัมบราถือเป็นสุดยอดผลงานของศิลปะมุสลิมและช่างฝีมือของมัวในยุคกลางที่สร้างแรงบันดาลใจให้อย่างมากทั้งลวดลายปูนปั้นที่ซับซ้อนซุ้มโค้งรูปเกือกม้าการแกะสลักที่ละเอียดและวิจิตรบนผนังเสาเพดานรวมไปถึงการใช้ลวดลายเรขาคณิตแบบสมมาตรลายใบไม้ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวทั้งยังมีการนำตัวอักษรซึ่งเป็นบทกวีแกะสลักเข้าเป็นส่วนหนึ่งของผนังจึงเป็นความงดงามที่ประสานทั้งทางปรัชญาและจิตวิญญาณควบคู่กันส่วนเฮเนราลิเฟ่เป็นพระราชวังฤดูร้อนที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกไม่ไกลจากอัลฮัมบราโดดเด่นด้วยสวนสวยและน้ำพุสไตล์อิสลามที่แสดงให้เห็นถึงความรู้ในการวางระบบน้ำและนำน้ำบาดาลมาใช้ในพระราชวังที่ได้ทั้งประโยชน์ใช้สอยและความงามของสถาปัตยกรรมไปพร้อมกันอัลฮัมบราและเฮเนราลิเฟ่ถูกฝ่ายคริสเตียนเข้ายึดครองในปี 1492 และทำให้อำนาจของแขกมัวในพื้นที่นี้ลดลงและส่วนหนึ่งต้องอพยพหนีขึ้นไปทางตอนเหนือของสเปนและตัวพระราชวังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันมีการสร้างเพิ่มเติมภายหลังและใช้งานต่อเนื่องโดยกษัตริย์สเปนในยุคต่อมาพระราชวังหลวงลาอันมูไลนาเมืองเผ่าม่าเป็นพระราชวังที่ตั้งอยู่บนเกาะมายอร์กาอยู่ห่างออกมาจากแผ่นดินใหญ่ของสเปนเดิมสร้างเป็นป้อมปราการขนาดเล็กไว้คอยสังเกตการณ์ในช่วงศตวรรษที่ 10-13 ที่ชาวมุสลิมปกครองดินแดนแถบนี้แต่ต่อมาในศตวรรษที่ 14 หลังจากที่ชาวแขกมัวถูกขับไล่ออกไปในรัชสมัยของกษัตริย์เจมส์ที่ 2 แห่งมายอร์กาได้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่และสร้างเป็นพระราชวังที่ประทับหลักที่น่าสนใจคือมีการยอมรับในความงามของศิลปะแบบมัวจึงนำมาผสมผสานเข้ากับสไตล์โกธิกเกิดเป็นพระราชวังที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอิสลามและใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์สเปนมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อนเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรมและศิลปะของชาวมุสลิมมาสู่คริสเตียนที่ทับซ้อนกันได้อย่างงดงามบนคาบสมุทรไอเบเรียที่ปรากฏให้เห็นทั้งในส่วนของโบสถ์และห้องรับรองในพระราชวังพระราชวังแห่งชาติเปนาเมืองซินตราโปรตุเกสพระราชวังสีสันสดใสราวกับอยู่ในเทพนิยายตั้งอยู่ในเมืองซินตราไม่ไกลจากกรุงลิสบอนเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ได้รับอิทธิพลของศิลปะอิสลามที่นี่เคยเป็นที่ประทับของราชวงศ์โปรตุเกสแต่ก่อนหน้านั้นมีต้นกำเนิดมาจากการเป็นที่พักอาศัยของแขกมัวที่ปกครองพื้นที่นี้มาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 8-10 จึงมีการสร้างพระราชวังและปราสาทตั้งอยู่ใกล้กันบนเขาสูงที่นี่มีการปรับปรุงในช่วงศตวรรษที่ 15-16 มีการปรับปรุงขยายพื้นที่พระราชวังใหญ่โตและกว้างขวางกว่าเดิมเป็นพระราชวังสำหรับการพักผ่อนโดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 19 พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่ 2 ทรงตกแต่งที่นี่ด้วยรสนิยมทางศิลปะส่วนพระองค์เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองส่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่สะท้อนให้เห็นถึงการได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะอิสลามทั้งการประดับตกแต่งกระเบื้องและลวดลายในห้องบรรทมตกแต่งด้วยปูนปั้นประดับด้วยลวดลายสีสันหรูหราแบบมัวชาวอับดุลไททูบมีใครเคยไปเยือนพระราชวังที่เรานำเสนอกันไปบ้างครับหรือเคยไปเที่ยวสถานที่อื่นใดที่มีศิลปะอิสลามที่สวยงามบอกเล่ากันในความเห็นเพิ่มเติมได้เลยครับ CBD Immunity Gummies เป็นสูตรที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะโดยมีส่วนผสมของสารสกัดเห็ดลิ้นจือและซิงค์กลูโคเนตครับ
ลิตภัณฑ์นี้เน้นแนวทางการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในระยะยาวมากกว่าการกระตุ้นแบบเฉียบพลันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นดูแลภูมิคุ้มกันแต่ว่าไม่ต้องการใช้ยาครับผู้ใช้ที่รับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองต่อเชื้อหวัดได้น้อยลงและเมื่อเจ็บป่วยก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ